ลังจากที่ลูกน้อยบำรุงสมองด้วยนมแม่มาตลอด 6 เดือน ถึงเวลาแล้วนะคะที่จะให้ลูกน้อยได้ลิ้มลองและรับคุณค่าทางอาหารจากเมนูอื่นๆ ไข่แดงเป็นอีกหนึ่งเมนูอาหารที่มีคุณค่าทางอาหารครบถ้วนเหมาะแก่การบำรุงสมองของลูกน้อยวันนี้ Mums Cooking มีเมนูซุปมันฝรั่งไข่แดงเมนูเสริมสร้างพัฒนาการสมองของลูกน้อยมาฝากค่ะนำมันฝรั่งต้มสุกไข่แดงและน้ำนมที่ลูกทานใส่ลงไปในเครื่องปั่นปั่นจนทุกอย่างละเอียดเข้ากันเป็นเนื้อซุปเสร็จแล้วเทใส่ถ้วยก็พร้อมเสิร์ฟป้อนหนูน้อยแล้วค่ะติดตามสูตรอาหารสำหรับลูกน้อยทุกช่วงวัยได้ใน Mums Cooking กด Subscribe Kids Kitchen แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตคลิปของเรานะคะ